สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KTS อีกครั้งนะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องปาฏิหาริย์การเวลา The Secrets of Moment เป็นละครแนวโรแมนติกผลงานชิ้นสุดท้ายของผู้จัดคุณตัวสลันยูวงกระจ่างจากค่ายสามัญการละครเป็นเรื่องราวของแอนปรียะประดับวาทีสาวสวยที่จบการศึกษาด้านศิลปะระดับเกียรตินิยมเธอกลับมาเยี่ยมแม่เมื่อปลายปีพ.ศ. 2561 เธอได้รับโปสการ์ดใบหนึ่งไม่ปรากฏชื่อผู้ส่งนอกจากข้อความในโปสการ์ดที่เขียนว่าฉันอยู่ที่นี่มาหาฉันนะจันทบุรี 2562 ยิ่งไปกว่านั้นภาพวาดสีน้ำในโปสการ์ดใบนั้นมีลายผู้กันที่ไม่แตกต่างจากงานของแอนโดยเฉพาะเส้นหวัดๆใต้ภาพก็ช่างเหมือนกับลายเซ็นของเธอยิ่งนักแอนตัดสินใจเดินทางไปยังจังหวัดจันทบุรีเพื่อตามหาสถานที่ในโปสการ์ดที่นั่นแอนได้พบกับเรือนไม้โบราณริมน้ำหลังหนึ่งบรรยากาศและรายละเอียดภายในบ้านหลังนี้ตรงกับภาพวาดในโปสการ์ดลุงเชื่อมชายชราผู้เป็นเจ้าของบ้านปรากฏตัวขึ้นราวกับรอคอยการมาของเธอเขาพาแอนไปพบกับนาฬิกาตั้งพื้นหลังใหญ่ที่ไม่มีเข็มนาฬิกาเขาบอกกับเธอว่ามันคือตู้เก็บความลับของคนจีนสมัยโบราณด้านบนของตู้มีช่องสำหรับใส่กระดาษเขียนข้อความที่เป็นเรื่องลับเฉพาะและความลับนี้จะถูกเก็บเอาไว้ในที่ที่ไม่มีใครรู้แอนไม่เชื่อและเขียนข้อความส่งไปว่าเหลวไหลทันใดนั้นเกิดฝนฟ้าคะนองไฟดับทั่วเมืองจันทร์ลมกันโชกแรงจนโปสการ์ดแผ่นนั้นของเธอปลิวตกหายไปกลางแม่น้ำอยู่ๆช่องลิ้นชักใต้ตู้นาฬิกาก็เคลื่อนตัวออกมาพร้อมกับกระดาษแผ่นเดิมที่แอนเขียนคำว่าเหลวไหลล่วงหล่นลงมาทางช่องนี้พร้อมปรากฏตัวหนังสือตัวใหญ่ที่เขียนเพิ่มเติมต่อข้อความของเธอว่าคุณคือใครแอนถึงกับตะลึงและตัดสินใจเขียนข้อความส่งกลับไปอีกครั้งไม่นานนักก็มีคำตอบกลับมาเธอจึงรู้ว่าคู่สนทนาของเธอคือชายในปี 2558 เขาชื่อว่าวินชวินวรางกูลช่างภาพสารคดีที่เล่นดนตรีเป็นงานอดิเรกแม้จะไม่สามารถอธิบายปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ได้แต่การสื่อสารระหว่างคนทั้งสองก็ยังคงดำเนินต่อไปแอนขอร้องให้วินทำบางสิ่งบางอย่างที่เธอทำพลาดไปในปี 2558 นั่นก็คือขอให้วินถ่ายภาพพ่อและแม่ขณะมีความสุขในงานวันเกิดของแม่ซึ่งในปีนั้นแอนทะเลาะกับพ่อจนทำลายบรรยากาศสวยงามของงานเลี้ยงไปจนหมดวินรับปากตามคำขอของแอนวินเดินทางไปที่บ้านของแอนตามวันเวลาที่แอนบอกในจดหมายเขาได้พบกับแอนในปี 2558 ปีปัจจุบันเดียวกันกับเขาวินหลอกล่อขัดขวางไม่ให้แอนเข้าไปในบ้านของเธอในที่สุดเขาก็ได้ถ่ายรูปความสุขของพ่อและแม่ส่งไปให้แอนในปี 2561 ได้สำเร็จเมื่อแอนในปี 2561 ได้รับภาพนี้เธอดีใจจนน้ำตาไหลเช่นเดียวกับนวลปางแม่ของเธอที่ป่วยอยู่การกระทำของวินในครั้งนี้ส่งผลให้เหตุการณ์ในอดีตในช่วง 3 ปีที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงไปโดยไม่ได้คาดคิดมาก่อนและแอนก็ได้ขอร้องวินอีกครั้งเพื่อช่วยค้นหาความจริงว่าปกรณ์ผู้เป็นพ่อของเธอฆ่าตัวตายเพราะสาเหตุใดการค้นหาความจริงในเรื่องนี้ทำให้วินได้ใกล้ชิดกับแอนในปี 2558 มากยิ่งขึ้นความสัมพันธ์ของเขาและเธอพัฒนาไปสู่ความรักโดยไม่รู้ตัวแต่มันก็ส่งผลกระทบกับชีวิตของคนอีก2 คนด้วยนั่นก็คือคนรักของวินและแอนนั่นเอง
โดยคาแรคเตอร์ของตัวละครคนที่หนึ่งก๊อฟอนุวัฒน์รับบทเป็นวินชวินวรางกูลชายหนุ่มผู้รักอิสระศิลปะดนตรีและการถ่ายภาพเป็นชีวิตจิตใจเขาเกิดในครอบครัวนักดนตรีใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเป็นหลักวินมีอาชีพเป็นช่างภาพสารคดีเดินทางมาถ่ายภาพและเล่นดนตรีไปทั่วโลกคนที่สองรถเมย์คนึงนิดรับบทเป็นแอนปรียาประดับวาทีหญิงสาวผู้รักศิลปะเป็นชีวิตจิตใจเธอจบการศึกษาจากคณะศิลปกรรมทำงานเป็นครูสอนศิลปะในโรงเรียนของผู้เป็นแม่ความสดใสของเธอหมดไปหลังการสูญเสียครั้งใหญ่คนที่สามขนมจีนกุลมาศรับบทเป็นเกรซออนชุมาตั้งอภิวันสาวสวยสดใสเกิดมาในครอบครัวผู้มั่งคั่งมีครบทุกอย่างที่เป็นความปรารถนาของผู้หญิงทุกคนเอาแต่ใจตัวเองเป็นบุตรสาวของตระกูลที่ผูกขาดธุรกิจใหญ่ผู้เป็นพ่อหวังจะให้สืบทอดกิจการของครอบครัวต่อไปแต่ก็มีอุปสรรคคือผู้ขัดขวางเธอทุกอย่างคนที่สี่ไอซ์สรัญยูรับบทเป็นเบียร์บุรินทร์ข้องไวยากรณ์นักกฎหมายหนุ่มอารมณ์ดีเป็นคนฉลาดไหวพริบดีเบียร์เป็นเพื่อนกับวินในสมัยเรียนมัธยมความเฉลียวฉลาดของเบียร์เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้วินสามารถคลี่คลายปมปัญหาในอดีตจนสำเร็จคนที่ห้าไผ่พาทิตย์รับบทเป็นพีทพีระดลวิวัฒน์วงศ์หนุ่มหล่อขึ้นลูกใหม่ของวงการอสังหาริมทรัพย์เขาเป็นผู้สืบทอดบริษัทกีแลนด์ดีเวล็อปเมนต์จากไพโรจน์ผู้เป็นพ่อเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองสูงทำให้สังคมจับตามองเขาทุกย่างก้าวด้วยความชื่นชมโดยเฉพาะเมื่อจับคู่กับแฟนสาวอย่างแอนปริยะคนที่หกอ้นสราวุธรับบทเป็นโจอี้พีรพัฒน์วิวัฒน์วงศ์ลูกบุญธรรมของไพโรจน์เขาทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงของพีทตั้งแต่เด็กและเติบโตมาด้วยกันจนสนิทแนบแน่นราวกับเป็นพี่น้องแท้ๆโจอี้จงรักภักดีกับไพโรจน์มากด้วยสำนึกในบุญคุณของเขามาโดยตลอดโจอี้หลงรักแอนตั้งแต่แรกเห็นและนั่นคือเรื่องเดียวที่ทำให้เขาผิดใจกับพีทจนนำไปสู่เหตุการณ์สะเทือนใจในที่สุดคนที่เจ็ดต้นตระการรับบทเป็นไพโรจน์วิวัฒน์วงศ์เป็นแบบอย่างคุณพ่อที่ดีในสายตาของคนในสังคมนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ผู้ยิ่งใหญ่เจ้าของและผู้ก่อตั้งกีแลนด์ดีเวล็อปเมนต์มีตำแหน่งทางการเมืองเป็นถึงที่ปรึกษาส่วนตัวของเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเขาให้ความรักและเลี้ยงดูพีทบุตรชายเพื่อหวังจะให้เป็นผู้สืบทอดอาณาจักรธุรกิจคนที่8โจมสุกลรับบทเป็นประกรณ์ประดับวาทีพ่อของแอนปริยะเป็นรองเลขาธิการองค์การอาหารและยามีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องการอนุมัติงานวิจัยสารเคมีเพื่อการผลิตยาทั่วราชอาณาจักรเขาจำต้องเลือกความถูกต้องในหน้าที่การงานจึงนำมาสู่โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ของครอบครัวคนที่9ขวัญฤดีรับบทเป็นนวลปรางประดับวาทีแม่ของแอนปริยะทว่าชะตากรรมของหัวหน้าครอบครัวนำมาสู่ความสะเทือนใจอย่างแรงและทำให้เธอต้องกลายเป็นผู้ป่วยโรคจิตเธอสูญเสียความทรงจำและอยู่ในอาการซึมเศร้าต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดคนที่10หนุ่มสุรวุฒิรับบทเป็นวัฒนาเพิ่มพักเป็นเพื่อนรักของประกรณ์มีตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นรองประกรณ์ในองค์การอาหารและยาเมื่อประกรณ์เสียชีวิตวัฒนาจึงขึ้นดำรงตำแหน่งแทนในภาวะวิกฤตของครอบครัวประดับวาทีวัฒนาเป็นหนึ่งคนที่ไม่เคยทอดทิ้งครอบครัวนี้ด้วยความผูกพันในฐานะเพื่อน
เขาจึงให้ความช่วยเหลือแอนในทุกๆเรื่อง คนที่ 11 ลิปสุพจน์รับบทเป็นโอรานตั้งอภิวัน เป็นลูกคนโปรด โอรานจึงมีแรงปรารถนาลึกๆที่จะช่วงชิงธุรกิจทั้งหมดของอภิวันกรุ๊ปมาเป็นของตัวเอง โดยมีฝ้ายเลขาสาวที่เป็นคู่ขารวมมือกันวางแผนกีดกันเกรดทุกอย่าง คนที่ 12 กวางวันปิยะรับบทเป็นฝ้ายฟาริดาสุขแสงสกุลอดีตเลขาสาวของไพโรจน์เป็นคนทะเยอทะยานมักใหญ่ใฝ่สูงทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจและทรัพย์สินกระทั่งยอมพลีตัวให้โอรานเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่เธอปรารถนา และคนที่ 13 พออีทสุประวัติรับบทเป็นลุงเชื่อมชายชราที่อยู่ลำพังตัวคนเดียวในเรือนไม้โบราณริมแม่น้ำจันทบุรีต้นตระกูลของเขาทำการค้ากับพ่อค้าชาวจีนที่ล่องเรือมายังแผ่นดินไทยจะได้ของระลึกจากหมู่พ่อค้าเหล่านั้นเป็นวัตถุโบราณหลายชิ้นที่สำคัญที่สุดคือตู้นาฬิกาโบราณที่สามารถเชื่อมโยงสองห้วงเวลาไว้ด้วยกันอย่างไม่น่าเชื่อมาร่วมลุ้นกันได้ว่าสุดท้ายแล้ววินจะสามารถสืบหาความจริงเกี่ยวกับการตายของปกรณ์ได้หรือไม่ชีวิตของแอนในปี 2562 จะพ้นจากการครหาและความเสื่อมเสียจากการตายของปกรณ์ได้อย่างไรรวมถึงชีวิตรักของวินและแอนจะลงเอยเช่นไรติดตามชมกันได้ในละครเรื่องปาฏิหาริย์การเวลา The Secrets of Moment ทุกวันพุธพฤหัสเวลา 21:45 นาทีทางช่อง PPTV HD ช่อง 36 และรับชมย้อนหลังได้ทาง True ID อัปเดตทุกวันพุธพฤหัสเวลา 23:50 นาทีออกอากาศตอนแรกวันพุธที่ 10 พฤษภาคมค่ะชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะและคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไรรอติดตามรับชมกันได้เลย